ครับก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังนะฮะก็ด้านหน้าที่เราเห็นนี่คือเรือของ Star Cruise นะฮะเรือ Super Star Gemini เป็นลำที่เข้ามาอยู่ที่ประเทศไทยวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้ทางสื่อมวลชนแล้วก็ Travel Agent นะฮะได้มา Inspection นะครับแล้ววันนี้เราก็ในส่วนของสมาคมนะฮะสทนแล้วก็สมาชิกก็มาinspection เรือกันนะครับก็จะเห็นว่าวันนี้ผู้คนก็เยอะแยะรวมถึงพี่น้องชาวสื่อมวลชนด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราคงได้ขึ้นไปดูกันนะฮะว่าบนเรือ Super Star Gemini จะมีอะไรที่เป็นจุดที่จะให้นักท่องเที่ยวชาวไทยเราได้มาสัมผัสนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเรือสำราญลำใหญ่นะฮะมีความสมบูรณ์มากในเรื่องของการบริการเทียบเท่ากับโรงแรม5 ดาวนะฮะก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับก็สวัสดีครับพี่น้องชาวเมืองการที่เคารพรักทุกท่านนะครับก็วันนี้ได้มีโอกาสนะฮะจากเรือ Star Cruise นะฮะSuper Star Gemini ที่เชิญพวกเรามาinspection นะฮะมาสำรวจเรือในวันนี้นะฮะก็ในโอกาสต่อไปวันที่3นะฮะสำหรับสมาชิกของ J Travel นะฮะที่จะมาชมเรือกันในวันที่3ก็เดี๋ยวมาดูกันอีก1 รอบวันนี้ผมพารายการร้อยเรื่องเมืองการเรามาดูกันก่อนนะฮะมาชมกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวคนก็ได้ดูรายละเอียดเดี๋ยวลงไปข้างล่างครับตอนนี้เขากำลังจะทำพิธีต้อนรับพวกเราแล้วนะฮะเดี๋ยวมีการแสดงโชว์อยู่ข้างล่างตามไปครับไปดูกันดูไหนขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเราขึ้นมาได้ไหมครัอ๋อได้ครับได้ขึ้นด้านนี้นะครับโอเคไปตายกันไปครับไปดูวิวข้างบนก่อนส่วนของเรือนะครับฮะหาโอกาสที่จะมาอย่างนี้ยากมากนะครับพี่มีที่สาธิตแห่งเจทาวเวลนะครับพาทีมงานเราขึ้นไปข้างบนนะครับเนี่ยฮะ
นี่คือชั้นบนสุดแล้วครับโอ้โห ส่วนนี้นะฮะเป็นชั้นบนสุดแล้วฮะถือว่าอยู่บนชั้นดาดฟ้าแล้วก็ตรงนี้ก็คือบริเวณที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นลานกิจกรรมอย่างหนึ่งนะฮะที่เราเห็นก็จะมีสนามบาสนะฮะซึ่งเราสามารถขึ้นมาถ้าเรามาใช้นะฮะเรามาล่องเรือสำราญเราก็สามารถขึ้นมาออกกำลังกายใช้กิจกรรมในสนามแห่งนี้ได้นะครับรวมถึงเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมห้องต่างๆนะฮะห้องกิจกรรมต่างๆซึ่งมีมากมายเลยเวลาท่านนะฮะหรือว่าลูกค้าที่สนใจอยากจะมาล่องเรือนะฮะมาเที่ยวนะฮะกับเรือสำราญก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะครับอันนี้ J Travel นำสิ่งดีๆนะฮะมาให้กับพี่น้องชาวเมืองการได้สัมผัสกันนะฮะซึ่งต่อไปในอนาคตเราจะมีโปรแกรมใหม่ๆนะฮะมีสินค้าใหม่ๆด้านการท่องเที่ยวมานำเสนอให้กับคนเมืองการแน่นอนครับผม โอเคฮะตามเข้ามานะฮะตอนนี้เราจะไปชมในเรื่องของห้องพักในไทร์ต่างๆของเรือ Super Star Gemini ก็เดี๋ยวตามไปนะฮะตามไปวันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางเรือนำชมนะครับโอเคครับเข้ามาด้านในนะครับห้องนี้จะเป็นห้อง Family นะครับก็จะมีในเรื่องของห้องพักนะฮะห้องรับรองแล้วก็ในส่วนของห้องนอนจะอยู่ด้านในนี้นะครับอันนี้ก็สามารถมาเป็นครอบครัวได้นะครับก็สวยงามดีสามารถชมวิวได้นะครับห้องนี้จะมีวิวให้ดูนะฮะห้องนี้ถือว่าเป็นห้องระดับExecutive นะครับเป็นห้อง VIP ซึ่งมีทั้งหมดแค่11ห้องเท่านั้นนะฮะ
สวัสดีครับก็ตอนนี้เราอยู่ในห้องอาหารนะฮะมารีเนอร์ซึ่งเป็นห้องอาหารหลักของเรือซูเปอร์สตาร์เจมินาอีกห้องหนึ่งนะฮะแล้ววันนี้ก็ใกล้เวลาทานอาหารกลางวันแล้ววันนี้ก็พวกเราในฐานะตัวแทนของสมาคมก็ที่มาได้มาเยี่ยมชมเรือลำนี้นะฮะวันนี้ก็อยากจะขอแนะนำเพื่อนๆสมาชิกนะฮะซึ่งเป็นสมาชิกที่อยู่ในสมาคมเดียวกันนะก็ขอเริ่มจากพี่เบิร์ตกันแล้วกันเดี๋ยวพี่เบิร์ตช่วยแนะนำตัวนิดหนึ่งนะฮะ สวัสดีค่ะเวิร์ดจากอารมณ์ดีทัวร์นะคะนี่ก็เป็นเพื่อนๆเอเจนต์นะคะรอบนี้นะคะเรามาขึ้นเรือซูเปอร์สตาร์เจมินายนะคะเป็นวันแรกที่เรือมาทำพิธีปลั๊กแอนด์คีย์นะคะเราก็จะเริ่มเปิดหน้าน้ำเพื่อจะวิ่งอยู่ในเมืองไทยนะคะตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้นะคะจนถึงเมษายนปีหน้าค่ะเดี๋ยวมาขายเรือเจมินายกันนะคะตลาดกำลังตื่นตัวเลยเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเพื่อนเอเจนต์นะคะเชิญต่อไปเป็นคุณเปิ้ลจากซันสกายนะคะเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะคุณมดสวัสดีค่ะคุณเปิ้ลจากซันสกายทัวร์นะคะถ้าสนใจที่จะล่องเรือ 0863978788 ค่ะ เชิญพี่สุวิทย์นิดนึงนะคะจากโฟโต้ค่ะ ครับสวัสดีครับจากโฟโต้เวิร์ทัวร์หรือโฟโต้ทัวร์นะครับทริปนี้นะครับถ้าท่านสนใจจะมาร่องเรือนะครับมาที่แหลมฉบังน่าร่องมากนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวนะออกเสียงผิดหน้าล่องหรือหน้าอะไรครับพี่ เก็บค่าโฆษณาด้วย ฟังไม่ชัด สวัสดีครับเด่นจาก In Spirit Holiday นะครับวันนี้นำทีมในส่วนของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับมาประมาณเกือบ100 กว่าชีวิตเหมือนกันนะครับ3บัสมาในส่วนของ Inspection นะครับเรือSuperstar Gemini นะครับแล้วก็ให้สมาชิกนะครับได้รู้ว่าเรือขายยังไงบ้างแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างจริงๆเรือลำนี้นะครับห่าง Star Cruise นะครับห่างเหินจากเมืองไทยมา20 กว่าปีแล้วนะครับเนี่ยเป็นในส่วนของ20 กว่าปีหลังที่เข้ามาในปีนี้ก็แหลมฉบังมี3เส้นทางนะครับผมก็คือมีแหลมฉบังสีหนุวิวนะครับแล้วก็เส้นทางที่2จะเป็นแหลมฉบังเข้าไปเกาะกูดนะครับแล้วก็เส้นทางที่3จะเป็นน่านน้ำสากลนะครับยังไงก็ฝากคนเมืองการนะครับติดตามนิดนึงนะครับว่าเรือ Star Cruise มีอะไรมากกว่าที่คิดนะครับขอบคุณครับน้องนามีแฟนหรือยังครับ จะบอกแรกค่ะสวัสดีค่ะหนูนาจาก My True Travel นะคะก็ที่สำรวจเรือจากการดูอะค่ะห้องพักสวยงามแล้วก็น่าพักผ่อนมากค่ะบรรยากาศดีอาหารเดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่าอร่อยไหมนะคะขอบคุณค่ะ โอเคครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับก็นี่ฮะคือชมหน้าของพวกเราบรรดาสมาชิกของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศที่วันนี้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมเรือนะฮะพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีถ้าสนใจอยากจะมาสัมผัสนะฮะกับเรือสำราญที่สวยงามลำนี้ติดต่อเราครับเจทราเวลครับโอเคครับก็โอเคฮะก็ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะครับก็วันนี้ผมได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมเรือสำราญลำที่ถือว่าเป็นลำที่หรูหราที่สุดในประเทศไทยแล้วในขณะนี้นะฮะซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่ทางเรือซุปเปอร์สตาร์เจมินาได้ย้ายมาประจำการอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังแล้ววันนี้ครับผมได้มีโอกาสได้มาเจอกับพี่เปิ้ลนะฮะซึ่งเป็นผู้จัดการที่ดูแลเรือลำนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่เปิ้ลได้แนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันถึงเรื่องที่มาที่ไปของเรือซุปเปอร์สตาร์เจมินายว่ามาที่เมืองไทยแล้วจะต้องมีแพ็กเกจยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่เปิ้ลได้แนะนำตัวก่อนนิดหนึ่งนะครับสวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะอยู่ฝ่ายขายนะคะของตัว Star Cruise นะคะก็ยินดีมากที่วันนี้เอเจนต์มาเยี่ยมชมนะคะแล้วก็หวังว่าคงจะได้รับใช้บริการนะคะเรือของเราเนี่ยก็จะล่องนะคะตอนนี้เปิดทำการเป็นทางการแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่1ธันวาจนถึงวันที่27เมษายนปีหน้านะคะจะล่องทุกอาทิตย์นะคะอาทิตย์ละ3วันคือวันอาทิตย์ถึงวันพุธถึงวันศุกร์แล้วก็วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ
ซึ่งตัวนี้โปรแกรมสามารถก็สอบถามกับพี่สาธิตได้เลยนะคะ ครับโอเค ขอบคุณ ก็วันนี้ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะฮะ ค่ะ ขอบคุณพี่เปิ้ลเป็นอย่างมากที่ให้เกียรติพวกเรานะฮะแล้วก็ให้พวกเราได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมนะแล้วก็วันที่ ใช่ 3อีกไม่กี่วันนี้ทางคนของคนเมืองการเราก็จะได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมเรือลำนี้ ค่ะ โดยการสนับสนุนจากพี่เปิ้ลนะฮะเรือซูเปอร์สตาร์เจมินายที่จะให้โอกาสกับบรรดาคนเมืองการนะครับเป็นกลุ่มพิเศษเลยที่จะมาเยี่ยมชมในวันที่ 3 นี้ก็คาดหวังว่าเราจะได้เจอกันนะครับในวันที่ 3 อีกครั้งหนึ่งแล้วจะได้เจอพี่เปิ้ลไหมครับ เจอค่ะ เจอด้วยนะฮะ ใช่ ขอโทษจำพี่เปิ้ลไว้นะฮะแล้วเดี๋ยววันที่ 3 เรามาเจอกันนะครับก็ขอบคุณพี่เปิ้ลอย่างสูงครับขอบคุณครับ ค่ะ